บนโซเชียลแชร์คลิปอุทาหรณ์สำหรับคนเลี้ยงลูกที่บอกว่าเป็นการผ่าตัดเด็ก4 ขวบเจอทั้งถ่านไฟฉายไฟแช็กและใบมีดชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินอาหารคณะแพทยศาสตร์จุฬาครับคลิปนี้เป็นการผ่าตัดนำสิ่งของออกจากท้องเด็กจริงไหมครับดูจากขนาดตัวแล้วนี่คิดว่าน่าจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเด็กที่คีบออกมาเนี่ยจะเป็นพวกไฟแช็กพวกพลาสติกก็จะใหญ่เกินไปที่เด็กจะกินนะครับแล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เด็กมักจะกลืนลงไปเมื่อนำคลิปนี้ไปตรวจสอบหาต้นตอก็เป็นอย่างที่อาจารย์หมอคาดไว้จริงๆครับต้นฉบับมาจากประเทศอินโดนีเซียเป็นการผ่าตัดชายวัย30 ปีโดยการผ่าตัดนานกว่า4 ชั่วโมงนั้นดำเนินการเมื่อวันที่10 กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้รับประทานเนี่ยอาจจะมีความผิดปกติในทางด้านจิตใจหรือความคิดจึงทำให้มีความตั้งใจที่จะกินสิ่งของแปลกๆเหล่านี้เข้าไปปกติแล้วการมีสิ่งแปลกปลอมเข้าในร่างกายนั้นก็พบได้บ้างสิ่งแปลกปลอมในผู้ใหญ่ที่พบบ่อยที่สุดจะเป็นกินโดยไม่ตั้งใจพวกก้างปลากระดูกกลืนยาโดยไม่แกะแผงฟอยล์พวกฟันปลอมที่เผลอหลุดลงไปนะส่วนคนที่กินโดยตั้งใจเนี่ยก็จะมี2 ประเภทก็คือพวกความผิดปกติทางจิตอันที่2ก็จะเป็นพวกลักลอบขนยาเสพติดแม้คลิปนี้จะไม่ใช่การผ่าท้องเด็กอย่างที่แชร์กันแต่สิ่งแปลกปลอมในเด็กนั้นก็ต้องระวังจริงๆครับต้องระวังเลยเพราะว่าเด็กเนี่ยจะสำรวจโลกด้วยการเอาใส่เข้าปากเพราะฉะนั้นเด็กเล็กเนี่ยจะต้องระมัดระวังของชิ้นเล็กๆบนพื้นหรือเผลอวางไว้บนโต๊ะเด็กจะหยิบไปอมเล่นแล้วก็จะเผลอกลืนลงไปโดยไม่ตั้งใจโดยสิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือแม่เหล็กเหรียญบาทลูกปัดถ่านกระดุมหมุดหรือว่าเข็มกัดซ่อนปลายโดยเฉพาะถ่านขนาดเล็กนี่อันตรายมากเคยเป็นข่าวใหญ่ในต่างประเทศว่าทำให้เด็กเสียชีวิตได้ความอันตรายของการกินสิ่งแปลกปลอมนะครับขึ้นกับขนาดยิ่งขนาดใหญ่มีโอกาสอุดตันก็ยิ่งอันตรายขึ้นกับรูปร่างถ้ารูปร่างแหลมหรือคมมีโอกาสทิ่มทะลุก็อันตรายแล้วก็ขึ้นกับองค์ประกอบถ้าองค์ประกอบเป็นแม่เหล็ก2 ชิ้นดูดติดกันแล้วทำให้เกิดลำไส้เป็นแผลหรือทะลุได้2ก็คือองค์ประกอบเป็นถ่านในถ่านจะมีโลหะหนักแล้วก็มีน้ำกรดถ้าเกิดว่าแตกขึ้นมาอาจจะทำให้เกิดอาการเป็นพิษเฉียบพลันหรือเกิดลำไส้ทะลุได้ครับดังนั้นเป็นเรื่องที่พ่อแม่ผู้ปกครองต้องไม่ประมาทของเล่นที่มีชิ้นส่วนเล็กๆเผลอให้เด็กเล็กเล่นเด็กจะเผลออมแล้วก็จะกลืนลงไปได้ต้องอยู่ในสายตาของคุณพ่อคุณแม่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องเก็บให้พ้นมือเด็กไว้นะครับเป็นการป้องกันที่ดีที่สุดครับเพราะการนำสิ่งแปลกปลอมออกบางทีก็ไม่ง่ายถ้าเป็นสิ่งที่ชิ้นเล็กและไม่มีคมนะครับส่วนใหญ่แล้วผ่านออกมาได้เองจะมีผู้ป่วยเพียงประมาณ 20% ติดค้างอยู่บริเวณหลอดอาหารหรือกระเพาะอาหารซึ่งสามารถจะนำออกมาด้วยการส่องกล้องได้ยกเว้นติดอยู่ในส่วนลำไส้เล็กที่ลึกลงไปหรือเป็นชิ้นของที่ใหญ่หรืออันตรายจึงจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดไม่ถึง 1% ของผู้ป่วยแต่สรุปแล้วคลิปกับข้อความที่แชร์กันนี้เป็นอย่างไรครับคลิปนี้1เป็นภาพที่มีความน่าหวาดเสียว2เป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ป่วย3มีข้อมูลไม่เป็นจริงอยู่ด้วยดังนั้นคลิปนี้จึงไม่สมควรแชร์ต่อครับผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลานในเรื่องการกินสิ่งแปลกปลอมความประมาทหรือไม่ได้ตั้งใจบางครั้งก็ส่งผลร้ายอย่างไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เลือกข้อมูลสร้างสรรค์ให้ชีวิตและคิดก่อนโพสต์นะครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์